Hi guys, welcome back to Anne's channel เพื่อนๆเคยมีประสบการณ์ไหมคะที่เราเนี่ยมีเพื่อนชาวต่างชาติแล้วเวลาเราเนี่ยพูดปฏิเสธเขาหรือว่าอยากจะขอความช่วยเหลือจากเขาหรือว่าให้คำแนะนำเขาแต่มันกลับกลายว่าเฮ้ยเราไปพูดคำหยาบใส่เขาหรือว่าไปแบบสั่งให้เขาทำแทนที่จะขอความช่วยเหลืออย่างสุภาพนะคะวันนี้เนี่ยแอนจะมาพูดถึงคำในภาษาอังกฤษที่เวลาเราพูดแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยดูแบบพูดเหมือนสุภาพมากขึ้นและคนฟังเนี่ยเขาก็จะไม่ได้คิดว่าเราเนี่ยไปสั่งเขาหรือว่าพูดหยาบคายใส่เขาได้ค่ะแล้ววันนี้ที่แอนจะมายกตัวอย่างนะคะก็จะเป็นการพูดแบบสุภาพใน3แบบซึ่งในแบบแรกก็คือการปฏิเสธอย่างสุภาพค่ะส่วนแบบที่2เนี่ยก็คือการแนะนำแบบสุภาพและแบบสุดท้ายก็คือการขอร้องหรือว่าขอความช่วยเหลืออย่างสุภาพค่ะแบบแรกนะคะก็คือการพูดปฏิเสธอย่างสุภาพยกตัวอย่างเช่นนะคะแทนที่เราเนี่ยจะพูดคำว่า no ก็คือไม่ใช่ไหมคะเหมือนอย่างเช่นว่าเพื่อนมาถามเราว่าเฮ้ยจะไปทานดินเนอร์ด้วยกันไหมแล้วเราเนี่ยอยากจะบอกว่าเฮ้ยไม่อยากไปอะไรอย่างเงี้ยแทนที่เราจะพูดคำว่า no เราจะพูดคำว่า I'm afraid I can't make it I'm afraid I can't make it ก็คือแปลว่าเฮ้ยฉันเกรงว่าฉันอาจจะไปไม่ได้นะคะหรือเราอาจจะพูดว่า unfortunately I can't make it unfortunately I can't make it ก็คือเฮ้ยเสียดายจังฉันคิดว่าฉันคงไปไม่ได้นะคะหรืออีกแบบหนึ่งก็คือ I doubt I will make it I doubt I will make it ก็คือแบบฉันคิดว่าฉันคงจะไปไม่ได้นะคะแทนที่เราเนี่ยจะพูดคำว่า no หรือว่าแบบไม่แบบห้วนๆเนี่ยเราก็จะพูดคำเหล่านี้เพื่อที่จะให้มันฟังดูสุภาพมากขึ้นแล้วก็ไม่หยาบคายด้วยค่ะส่วนแบบที่2นะคะการที่เราเนี่ยจะให้คำแนะนำกับเพื่อนของเรานะคะอย่างเช่นในตัวอย่างที่ว่ามีเพื่อนผู้หญิงของเรามาบอกว่าเฮ้ยเสื้อตัวไหนสวยกว่าระหว่างสีแดงกับสีส้มใช่ไหมแต่ว่าเพื่อนของเราเนี่ยชอบสีส้มแล้วเราคิดว่าเฮ้ยสีส้มมันไม่สวยแทนที่เราจะบอกว่าเฮ้ยสีส้มไม่สวยเลยว่ะสีแดงสวยกว่าอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นการแบบหักหน้าเพื่อนกันไปใช่ไหมคะแทนที่เราจะพูดว่า I don't like the orange one นะคะเราอาจจะพูดว่า what if you try the red one ก็คือเฮ้ยลองสีแดงไหมหรืออาจจะบอกว่า how about you try the red one first ก็คือแบบเฮ้ยลองคือคิดยังไงถ้าเกิดคุณจะลองสีแดงก่อนอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าเราอาจจะบอกว่า why don't you try the red one ก็คือเหมือนกับว่าเนี่ยทำไมไม่ลองสีแดงก่อนอะไรแบบนี้นะคะแทนที่เราจะพูดไปตรงๆเลยว่าเฮ้ย I don't like the orange one คือฉันไม่ชอบสีส้มเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าการที่แบบอะไรเนี่ยการคำแนะนำเนี่ยมันก็จะไม่เป็นการแบบว่าเราไปสั่งเขาหรือว่าเป็นการตอบแบบเหมือนแบบปฏิเสธเขาไปเลยว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบสีนี้อะไรประมาณนี้ค่ะส่วนแบบสุดท้ายนะคะเพื่อนๆก็คือการที่เราเนี่ยไปขอร้องหรือว่าขอความช่วยเหลือแบบสุภาพนะคะอย่างเช่นว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะให้เพื่อนเปิดประตูให้เราใช่ไหมแทนที่เราจะพูดว่า can you open the door หรือว่า open the door อย่างเงี้ยเราก็จะใช้คำว่า could หรือคำว่า would แทนนะคะมันจะทำให้ประโยคเนี้ยฟังแล้วมันดูสุภาพมากขึ้นอย่างเช่นว่า could you open the door for me could you open the door for me หรือว่า would you open the door for me would you open the door for me มันก็จะทำให้ประโยคเนี้ยดูสุภาพมากขึ้นค่ะหรืออีกประโยคนึงที่เราใช้กันบ่อยนะคะเพื่อที่จะให้ฟังเราดูสุภาพมากขึ้นก็คือ would you mind would you mind ก็คือคุณรังเกียจไหมนะคะอย่างเช่นว่า would you mind open the door would you mind open the door แทนที่เราจะพูดว่าเฮ้ยเปิดประตูให้หน่อยแล้วก็เฮ้ยคุณรังเกียจไหมที่จะช่วยเปิดประตูให้หน่อยประมาณนี้นะคะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งเช่นว่าถ้าเราเนี่ยมีเพื่อนที่ทำงานแล้วเราจะบอกเขาว่าอยากให้เขาเนี่ยส่งไฟล์เอกสารหรืออะไรมาทางอีเมลให้เราเนี่ยแทนที่เราจะพูดว่า can you send me the file หรือว่า send me the file please อย่างนี้นะคะเราอาจจะพูดว่า if it's okay with you if it's okay with you ก็คือถ้ามันโอเคกับ you ก็ช่วยฉันได้ไหมอย่างเช่นว่าif it's okay with you could you send me the file if it's okay with you could you send me the file ก็คือมันเป็นการที่แบบสุภาพมากขึ้นว่าเฮ้ยถ้าโอเคกับ you อะไรประมาณนั้นค่ะส่วนอีกแบบนึงนะคะก็เป็นการขอร้องแบบสุภาพเหมือนกันก็คือโดยการที่เราพูดว่า if you get the chance if you get the chance ก็คือแปลว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นตัวอย่างที่แล้วที่แอนพูดไปนะคะ
เราก็อาจจะพูดได้ว่า if you get the chance could you send me that file if you get the chance could you send me that file ก็แปลว่าถ้าเกิดคุณมีโอกาสเนี่ยช่วยส่งไฟล์อันนั้นมาให้หน่อยได้ไหมประมาณนี้ค่ะและอีกแบบหนึ่งนะคะที่เราก็ใช้บ่อยเหมือนกันเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยพูดแล้วมันดูสุภาพมากขึ้นก็คือ when you have a minute when you have a minute ก็แปลว่าเมื่อคุณมีเวลาก็ภาษาไทยก็ใช้เหมือนกันเนาะถ้ามีเวลาก็ช่วยทำให้หน่อยอะไรประมาณนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นว่า when you have a minute would you send me that file when you have a minute would you send me that file ก็คือจะแปลว่าถ้าเกิดคุณมีเวลาเนี่ยคุณก็ช่วยส่งไฟล์มาให้นะคะซึ่งการใช้คำพวกนี้มันก็จะทำให้ประโยคเนี่ยฟังดูสุภาพมากขึ้นเพราะว่าอย่างเช่นถ้าเราไปพูดว่า send me the file give me the key open the door มันเหมือนเป็นการที่เราไปสั่งเขามากกว่าที่เราจะขอความช่วยเหลือจากเขานะคะยังไงแล้วเนี่ยแอนก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะลองเอาตัวอย่างที่แอนบอกไปวันนี้ไปใช้กันนะคะและถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับการพูดในภาษาอังกฤษเนี่ยก็ถามเข้ามาได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าจะ inbox เข้ามาหาแอนก็ได้ค่ะแล้วยังไงแล้วเนี่ยแอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะ That's it for today until I see you next time stay safe bye